สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้จะพามาดูการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าเวฟ110ไอนะครับอุปกรณ์ก็มีไขควงหลอดไฟหน้าครีมอันดับแรกเราขันมอสโกฝั่งแฮนด์ด้านซ้ายนะครับแล้วก็มาขันมอสโกฝั่งแฮนด์ด้านขวานะครับแล้วก็ขันน็อตด้านในฝั่งแฮนด์ด้านขวานะครับแล้วก็ขันน็อตด้านในฝั่งแฮนด์ด้านซ้ายนะครับครับพอขันน็อตเสร็จแล้วก็ดึงหน้ากากด้านบนออกเลยนะครับครับต่อไปขันน็อตด้านล่างนะครับถ้าไม่มีประแจตัวเล็กใช้ครีมขันแทนได้นะครับพอน็อตเริ่มหลวมแล้วก็ใช้มือหมุนออกนะครับครับต่อไปก็จะเป็นคลิปยึดด้านบนฝั่งซ้ายและฝั่งขวาใช้ไขควงนะครับค่อยๆดันออกมาได้เลยครับครับขั้นตอนต่อไปก็ดึงชุดไฟหน้าออกมานะครับแล้วดึงยางครอบขั้วหลอดไฟออกมาแล้วกดขั้วไฟลงไปแล้วหมุนบนเข็มนาฬิกาแล้วดึงออกมาครับครับแล้วดึงหลอดไฟออกมาครับครับหลอดไฟเก่าที่ขั้วมันขาดมันจะดำนะครับครับต่อไปเอาหลอดไฟอันใหม่ใส่ลงไปนะครับด้านข้างมันจะมีเขี้ยวนะครับแล้วเบ้าไฟมันจะมีร่องในเขี้ยวนี้ครับใส่ไปให้ตรงร่องนะครับมันจะตรงล็อกดีครับปล่อยลงไปเลยครับแล้วใช้ขั้วไฟกดลงไปให้ตรงร่องเหมือนกันครับจะมีเขี้ยวกดไปตรงร่องแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาครับเสร็จแล้วใช้ยางครอบนะครับปิดลงไปเสร็จแล้วประกอบชุดไฟหน้าเข้าไปเหมือนเดิมครับไปติดคลิปยึดชุดไฟหน้านะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวา
ก็มาขยับขายืดให้ตรงรูเพื่อที่จะใช้น็อตขังให้แน่นนะครับแล้วขันน็อตให้แน่นเลยนะครับจากประกอบเสร็จแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดูเลยครับครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าเวฟ110ไมค์ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ